ชื่อสิริชัยฝากไว้อยู่ในวงการคำสิ่งเมืองมุกดาหารคุณพ่อคมสันให้ความเมตตาเขียนเพลงแต่งก่อนท่านคอยสอนผมนี่เรื่อยมาคุณเองใหญ่นักหนาสุดที่จะหาสิ่งมาเปรียบปาสวัสดีครับพี่น้องครับเดินบนทางสิ้นหากินไข่เสียงเลี้ยงไก่สู้ทนร้อนแรมเรื่อยไปออกเดินสายใต้สานเมื่อยืนเธอไม่แสงไฟส่องหน้าออกตามล่าฝันเวลาเพียงใดบ่อยอ่านคงอีกไม่นานเส้นชัยเฝ้ารอขอพรเจ้าแม่สองนางเจ้าฟ้ามุมเมืองดลให้ลูกมีชื่อเสียงโด่งดังเลื่องสมใจเถิดน้องอุปสรรคนาหนทางข้างหน้าลูกจะไม่ท้อสายใหญ่แฟนช่วยทางพอเดินต่อให้ถึงปลายทางฝากไว้ในเด้อเชื่อไว้ที่คนแฟนจ้าสิริชัยส่งเสียงวอนมาหน้าเวทีอย่าได้เหมือนมาลุงป้านาเจ้าภาพศรัทธาขอบคุณอีกครั้งขอบคุณมิตรแฟนฟังผมสิริชัย10 นิ้ววันทาเสียงน้อยๆแป๊บสิริชัยสวัสดีพี่น้องบ้านนาโพน้ำกันละกันครับสวัสดีทุกท่านสวัสดีแขกผู้มีเกียรติสวัสดีชาวบ้านทุกคนกันละกันครับผมแป๊บสิริชัยเสียงสวรรค์ครับผมบ้านเลขที่16 หมู่ 8บ้านนนท์เกษมอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารวันนี้มาฟังดูกับพี่น้องกันละกันครับขอพรเจ้าแม่สองนางเจ้าฟ้ามุมเมืองดลให้ลูกมีชื่อเสียงโด่งดังเลื่องสมใจเถิดน้องอุปสรรคนาหนทางข้างหน้าลูกจะไม่ท้อสายใหญ่แฟนช่วยถักทอเดินต่อให้ถึงปลายทางฝากไว้ในเด้อเชื่อไว้ที่คนแฟนจ้าสิริชัยส่งเสียงวอนมาหน้าเวทีอย่าได้เหมือนมาลุงป้านาเจ้าภาพศรัทธาขอบคุณอีกครั้งขอบคุณมิตรแฟนฟังผมสิริชัย10 นิ้ววันทาสู้ๆเป็นกำลังแรงใจขอบคุณเสียงปรบมือกันละกันครับเสียงปรบมือคือเสียงสวรรค์ครับสิ่งสำคัญคือกำลังแรงอกกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องบ้านหน้าโพน้ำกันแล้วกันครับผมสวัสดีพี่น้องครับผมจำหน้าได้บ่ครับผู้ใด ลูกหลานผู้ใดเบิ่งเอาเด้อครับซอยยูซอยซีมื้อนี้ครับผมขออนุญาตเบาภาษาทิศน้ำกันแล้วกันครับช่วงนี้นะครับผมแป๊บสิริชัยไม่ได้มาคนเดียวครับมากับหมอลำแตงโมหมอลำแห่งเมืองเสนางนะครับผมช่วงนี้สู้ๆให้กับน้องสลาเอิ้นขวัญบั้งไฟแสนครับสาวเลิงนกหาต้องมาไกลบ้านตั้งใจออกมาตามฝันเป็นสู่วงการสายศิลปินจากพี่ลาน้องบ้านเกิดเมืองนอนที่เคยอยู่กินจำใจ
จากกาลเทศเหมือนนกขมิ้นโผพินใกล้กันฝ่าฟันเรื่อยไปเส้นทางยาวไกลด้วยใจมุ่งมั่นขับกล่อมเสียงเพลงประสานกลั่นเป็นผลงานสาวนาเอิญขวัญน้ำบังไฟแสนขอวอนแฟนๆช่วยเชียร์ทุกวันกวีหมอลำพื้นบ้านคือเสียงสวรรค์รับใช้แฟนยืนถือไม้แสงไฟส่องหน้าขอแฟนเมตตาหักลูกสาวหลาเติมค่าห่วงแหฝากใจดวงน้อยมิตรรักนักลำทั่วแดนสิคอยรับใช้แฟนๆทำทุกคะแนนให้แฟนสุขสันต์เบื่อโชคชะตาสาวน้อยบ้านนาต้องมาไกลถิ่นขอเป็นเหมือนคนร้อยรินกลายพร้อมทุกสิ่งแฟนเพลงทุกท่านสาวลมน้ำชีอันควันสิคอยเบ่งบานฝากแฟนติดตามผลงานหมอลำเอิญขวัญสาวบังไฟแสนสวัสดีค่ะนางสลายเอิญขวัญบังไฟแสนค่ะนักรังน้องใหม่จากบ้านศรีสมพรตำบลสามแยกอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดยะโสธรโอ้ฝากซอยเชียร์เป็นกำลังใจให้นักเตะกันละกันเนาะฝากไว้อีกสักคนกันละกันเนาะแม่เนาะยืนถือไม้แสงไฟส่องหน้าขอแฟนเมตตาหักลงสาลาตามค่าห่วงแหนฝากใจดวงน้อยมิตรรักนักลำทั่วแดนสิคอยรับใช้แฟนๆทำทุกคะแนนให้แฟนสุขสันต์เหมือนโชคชะตาสาวน้อยบ้านนาต้องมาไกลถิ่นขอเป็นเหมือนฝนโรยรินกลายความทุกสิ่งแฟนเพลงทุกท่านสาวลมน้ำชีเอิญขวัญสิคอยเป็นบ้านฝากแฟนติดตามผลงานหมอลำเอิญขวัญสาวบังไฟแสนฝากให้พี่น้องบรรดาพวกเฮาใส่เสียกันละกันเลยค่ะไอ้เพื่อเป็นลูกในบ้านไปปัดแม่กันหลานตะคนกันแม่อันเสื้อจังหวัดนะคะโอ้ยเสียงตบมือก็ได้ขอเอาน้องพี่น้องบ้านอันนี้นี่ ก่อนอื่นค่ะขอกราบสวัสดีเนาะพี่น้องชาวบรรณภูเฮาติดเท่ากันบ่เท่าขอบคุณค่ะไปบ้านใดก็เอาผัวเนาะเจ้าเนาะเอ้ยบ้านไหนก็เอาผัวน่ะเท่าลวดมันก็มีอยู่สุบ้านน่ะล่ะนักดนตรีกับผัวเขาเบิดนั่นตัวนั่นแม่นบ่อาจารย์โดยเฉพาะมือกลองคอยว่าแม่นบ่เอาเบิดนั่นล่ะสมซื่อบ่พี่น้องสมซื่อบ่โอ้ยเนาะนั่นครับผมไม่ห้างคือสีห้างตะเวนคือสีห้างตะเวนคือบ้านนั่นล่ะค่ะก่อนอื่นค่ะกราบสวัสดีพี่น้องชาวบรรณภูสักกันเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะบ่ได้มาผู้เดียวค่ะนักร้องมาเฮามาหลายคนเนาะพร้อมกับทีมงานค่ะกระถินซ่าวจากจังหวัดยโสธรกล้าว่างการดนตรีค่ะอาจารย์น้องตีหำตรงค่ะมือนี้ แล้วก็มุกมิกแดนแล้วก็พร้อมคุณสิริชัยเสียวสวรรค์นะคะวันนี้เสียงอ่ะโอ้ยเนาะบ่อะไรห่างน้ำมันเดึกแล้วนะเอามาล่ำไส้เฮาเนาะเอ้าเดี๋ยวสิดึกไม่ให้มาล่ำไส้เป็นผู้ขึ้นก่อนกันละกันเนาะขอบคุณหมอลำคนสวยครับช่วงนี้แหละสามชาชีวิตฝากตอนพี่น้องกันละกันครับขออนุญาตได้งานเหนือได้งานโตสัก 2-3 นาทีฝากตอนพี่น้องกันละกันครับโจไปน้ำกันครับช่วงนี้เอาใจไปหลุดไปแล้วเอาใจอีพอยเมย์ไปน้ำครับเจ็บพิยาครับสุริชัยเสียงสวรรค์กับผมลำสิงห์น้องใหม่
จากจังหวัดมุกดาหารครับผมบ้านเลขที่16หมู่8บ้านนนท์เกษมตำบลนิคมคำสร้อยอำเภอนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารครับผมลูกหลานบ้านตะโพคือกันครับฝากไว้น้ำพีเวกันแล้วกันครับเธอสิริชัยบอกให้รู้กันโลดกสิเธอบ้านยินกำเนิดกายบ้านเกิดอยู่นิคมคำซอยนั้นไงทางอำเภอบอกไว้ให้รู้ทั่วกันเมืองมุกดาหารที่ผ่านโดยตรงด้วยใจมันโผงก้าวเดินตามฝันอันเล่นลำกอดสิ่งกับคุณพ่อคุณสันก้าวสู่วงการแห่งโลกมายามีพี่น้อง4 คนสู้ทนเรื่อยมาโอ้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 มีพี่น้อง4 คนสู้ทนเรื่อยมาวุฒิการศึกษาอยู่ชั้นปวสมุ่งสู่จุดหมายไม่เคยย่อท้อเดินต่อฝันต่อเรียนไปลำไปหมอลำสิงชื่อสิริชัยยังเป็นดอกใบอยู่ในวงการบนเส้นทางเสียนบอยบินไม่นะอาจสิริชัยเสียงสวรรค์เชื่อกันไว้แน่เคยอ้ายชายคุณพ่อคุณแม่อุ้มชูดูแลอยู่ทุกแห่งคนพ่อลูกแม่ป้าเอาอาทุกคนคงสุขใจล้นภาพแฟนปราณีเจ้าภาพใจดีทั่วฟ้าเมืองไทยโอ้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 ขอบคุณพี่ชายด้วยกันแล้วกันครับเชิญสภาพใจดีทั่วฟ้าเมืองไทยไม่บ้าไม่ไกลสิริใจดีงานจากงานหาโทรมาทันทีติดต่อเบอร์นี้ไม่เก่งราคาเบอร์098 1940ต่อได้250เจ้าภาพศรัทธางานน้อยงานใหญ่โทรมาเถิดนะสอบถามราคาให้มาช่วยงานเชิบสาวเสื้อแดงว่าไงสาวเสื้อแดงเช่เจ้าภาพใจดีทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ว่าใครสิริชัยเห็นดีงานจ้างงานหาโทรมาทันทีติดต่อเบอร์นี้ไม่เกี่ยวราคาเบอร์098 1940ต่อด้วย250เจ้าภาพศรัทธางานน้อยงานใหญ่โทรมาเดินสอบถามราคาให้มาช่วยงานเชิญพี่ยาฝากนักร้องน้องไม้น้ำกันละกันครับไปนั่งโอ้ผมอ้อมใจผมเป็นพี่น้องน้ำกันละกันครับช่วงนี้พิเศษผลงานกอล์ฟลำเพื่อนของอายุเชียนชัยเลิศกันละกันครับผมกันแล้วตะละเชิญขอบคุณนักกอล์ฟนะครับผมอายุเชียนชัยเลิศครับไอ้ไส้ของวงเอกครับวันนี้นอนนายใจแท้โอ้ใจเป็นแพ้กระซึมซองกระบวงกระวงปูไม่ใหญ่กระเว้ยเว้าสังลาไปโทลาหอดเพราะว่าจะคำเจ้าใจดำดังสีกาวาสนาไอ้มันบ่ถึงเสือเจ้าให้เขาไม่ครองน้ำตาน้องเสียน้องบ่ทนหรือคนตะก่อยน้ำตาย่อยน้ำแนมเจ้ายิ้มแย้มไอ้เป็นผู้น้องสมเจ็บระบบตั้งในปวดไฟใจโตเจ้าบ่ไอ้ยังแค่น้องคือเขาดอกเขาไอ้ยังมีเจ้าในใจเสมอก็แล้วแต่เจ้าสิเอาผู้ใดก็แล้วแต่เธอบ่ลำทำใจบ่สีกับไผแข่งไผยากพึ่งก็แล้วแต่อายตายยืนเธอเลือกมันสิทธิ์ของเธอจะเลือกเอาใครโมเมนต์พลทหารตัวนี้ทำใจได้จะปวดพันใดกระทนได้คือเก่าทำใจได้จะปวดพันใดกระทนได้คือเก่าใจมัดหนักแต่เจ้าเหงาปวงปวดตายความเป็นบังมาพังความมักอายบอกจากหัวใจว่าเอาไว้มาแทนตั้งแต่ดื้อนอกได้ไม่มองกับเขาเศร้าใจดีด้วยความยินดีไม่มีเหตุ
คนของคนผิดหวังใหญ่จังท้อคืออย่างไรน้อให้มันกุกอังปกติไอ้หักเขาสุขสมหวังไอ้น้ำตาบางก็แล้วเชิบเชิบเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินโซคำเป็นคนแพ้อยู่ตามภาษาหากินโซคำเอาเสียงน้ำเก็นแล้วท่านนำหลวงพ่อความเกิดพ่อก็เป็นคนมาทำกันแล้วตะดื้อทำมาจบไว้กันแล้วแต่ใจของนางเดินของนางเดินเอาฟอนพี่น้องฟอนหน้าเวทีครับผมไก่คุกช่วงนี้พิเศษหน้าเวทีกันแล้วกันครับอันนี้ก่อนเขาอย่าลืมไม่ห่างมันก็มีแต่ผู้มาห่างๆแต่เนาะของใหม่ๆไม่มีใช่ไหมเนี่ยพอมาควงเอาไปฝากงัดทางงัด2 ผลงานเพลงกันแล้วกันครับช่วงนี้เอาใจหน้าเวทีกันแล้วกันครับขอบคุณครับพี่พ่อขอบคุณเพื่อนชายด้วยกันแล้วกันครับเมาแล้วเจ้าเมาแล้ววิเชเพื่อนนี่เฮียนคอยเพื่อนไปภาษาถอยลงทงหาหอยหาอิดและหาปลาเพื่อนสอนดูบวกเพื่อนได้หัวปลาเพื่อนชินนาแมงดาและกบน้อยเพื่อนนี่เฮียนคอยประมาณ6 โมงแรงเพื่อนเด็ดแนวกินแรงพอกินตำดังมีตำบักกุ้งหมกพวกและกุ้งอ่านหอนในใจดังกำลังดังแม่คอยใส่ทึกอยากสีหออยากสีไปเพื่อนบอกให้ดิฟ้าไว้โอ้โหพวกให้ภาษาก่อนเพื่อนไปหอนเงินบ้านเพื่อนหาป้ามากระหอนป้าเขาบ่อยู่บ้านพอบอกว่าเอาไปฝากมาเอาไปหน้าเลยเวลาหัวขับรถเสือกยางหัวแหกรถแกงหัวรถกันเลยฮะเพื่อนแน่ขอบคุณเรื่องเพื่อฝ่าห้องเพื่อฝนกันตกครับพระหัวเลยมาหอนน้ำฝนตกกระเมาเปียกพ่อโอ้พอบอกว่าเอาไปฝากมาเอาไปหน้าเลยเวลาหัวขับรถเสือกยางหัวแหกรถแกงหัวรถกันเลยฮะเพื่อนแน่ขอบคุณเรื่องเพื่อฝ่าห้องเพื่อฝนกันตกครับพระหัวเลยมาหอนน้ำฝนตกกระเมาเปียกพ่อโอ้เชิดระยะทางมันก็ไกลห่างส่วนสิหอดเงื่อนเฮาหมดไว้ลาอายพร้อมกันผู้อยู่ดอกว่าเป็นลูกนั่นเรื่องสิห่างรถเขาก็ห่างจูบป้าเก่าหูกะหิวกะหิวเขาโอ้ยพอไปไปได้เลยไม่ได้ปวดเอาเพื่อนอย่าปล่อยลงยังปวดรถกันเลยรถแท่งมันดึงมาห้องมันกระทบครับขาดตัวในมาหอดน้ำฝนตกกระเมาเปียกหอดพอบอกว่าเอาไปฝากมาเอาไปหน้าเลยไม่ได้หัวขับรถเสือกยางหัวแหกแกงหัวรถกันเลยครับรถแท่งของเป็นเรื่องเพื่อฝ่าห้องเพื่อฝนกระทบครับขาดตัวเลยมาหอดน้ำฝนตกกระเมาเปียกหอดหัวเอาหอดน้ำหอมหัวหอยยุ่งแข่งหัวหน้าบงหน้าดูไปป่าแล้วหูบ่หูเอาหอมบกไปฝากมาไปป่าแล้วหูบ่หูเบาหอมบกไปฝากมาเชิบวันนี้ไม่ต่ำกว่า5 รอบแน่นอนครับผมงานทางงานพิเศษหน้าเวทีอีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันครับดวงเตาเป็นสองแสงเรียกตาไอเธอเศร้าไอเลยคิดว่าเจ้าสู้เศร้าสู้เล็กจะมาเป็นจังได้ฮิอยากกินแต่ดอกไม้ออกมาตบมาบอกมาส่งมาเด็กก็อยากที่สวนเจ้าไปลองคงลงหาเวลาไปลาหน้าคำแพงเพื่อลืมเดินตัดตาเสียงลอยไปบนเวทแหกปักนอนแหงมันเอาสิเดินอยู่ลึกทางโอ้โหสาวๆวัดละบัวมือคือเริ่มแต่น้องมือคือเริ่มเนี่ยเจ้าแห่งสิให้แสดงจังได้ที่ไอ
ส่วนไปหักดอไม่ก็พอได้ไกลใจแยกของเจ้าบ่มีไผทอถ้าบ่รอแต่หากไกลกันเจ้าบ่มีทางไปหาทำไมน้ำอายแน่เด้อคำแหงเรื่องที่ส่วนเจ้าไปลงตกลงทางขึ้นละไปลานาคำแหงอย่าลืมเด้อกระตาเสียมหน่อยไม่กดไม่แทงบักนอนเนี่ยมันอาจสิเกิดอยู่ลึกงัดทังงัดทังงัดทังงัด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 อู้งัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัดไปย้อนมาหาเจ้าแห่งสิ่งให้แสดงจากในที่ไอ้ส่วนไปหัดดอไม่กล้าพอได้ไกลใดไปทอดบนรถแต่หาไกลกันเจ้าว่ามีทางไปหาดอกไม้น้ำอายเนี่ยเด้อคำแพงอีกรอบงัดทังงัดทังงัดทังงัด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 เอ้างัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัดงัดแม่ร้างอยู่ไหนเอ่ยส่งเสียงแม่ร้างว่าหมาเสน่ห์ครับผมพิเศษอีกสักหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันครับจังสิโยนไม่ใส่หัวมอลำหมักแตงโมสาวเสื้อขาวว่าไงเริ่มใส่จังหวัดจะไม่หักเต็มตาหลับตันนาอายุเอาไว้แล้วไม่เกินซอหน้าตาทั้งคนเอ็นแต่มีเสน่ห์เป็นกองเจ้าของเติมแต่เคยคล้องฟองก็ไว้ให้น้องว่าได้ไงกันนะเจ้าของคนเดิมพูดไว้ให้น้องไม่ได้ไงกันกันมาจากที่ไกลของเด็กก็รู้ของมันนะเพื่อนไปบกไม่หลักลานอาไปน้ำมันบัวพันไรดีเอแม่ห้างมาเสน่ห์ที่กว่าสาวนักเรียนโมออกแม่ห้างจังเจ้าสาวนักเรียนมอโอ้น้อไอ้คือโตอาจอจันละก็เท่าไม่ห่างนางแม่เคยมีแฟนตั้มมันทำมานาเหลือเกินแล้วไอ้นั่นเคยไปแอวเคยวันก็บอกเอาวังก็เป็นทางผ้าเอาให้ห้ามใส่ไว้กับพ่อฟังให้น้องเอ่ยไอ้วังเฉยไม่ห่างผ่านขาภูสบายใจได้เป็นบอกไปในบนปุยว่าสวยไม่ชอบพระโอษฐ์กูแล้วนอเยอะเย็นแล้วว่าเป็นแม่ห่างกาบ่ได้ห่างเพื่อขาดตัวประสบการณ์เจ้าคงมากพอก็มีนี่น้องก็เลยนิยมพี่แสนนิยมอยากแน่อยากลดอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแค่หันผู้สร้างตะคงนี่เป็นหนึ่งในล้านเสียแล้วเจ้าตาอาถึงมีรักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาได้เลยปัญหาบอกมีปัญหายังเลยไม่บัดเด้อเฮ้ยผู้สาวแค่หันต่างที่ดังดีลีเดอร์สมบัติการนั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเฮ้ยเจาะเฮ้ยเจาะจอดคนได้มาได้คนมาตามสร้างมันละบ่บังจังสร้างมันละบ่ห่างจังแล้วก็ทอที่ดอกจากความชีวิตทำแม่อ้างสเลวเชื่ออยากแลอยากลดอยากลองนะอยากจะเป็นผู้สร้างสมแค่ห้างผู้สาวตาคงเป็นหนึ่งในล้านเสียแล้วก็ตาอาถึงเป็นรักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาได้เลยปัญหาบอกมาบอกมีปัญหายังเลยก็คุยผู้ว่าสาวแม่ห้างทางที่ดังทีละอีนี่เด้อสมบัติการทั้งนี้คือสิ่งที่พี่ต้องการเพราะเฮ้ยถึงต่อเฮ้ยถึงต่อจังในกาบอลดาวจังในกาบอลดาวจังในกาบอลดาวจังในกาบอลจังในกาบอลจังในกาบอลดาวโน่นไอ้มาไล่คนกระตามสร้างมันบ่พังสร้างมันบ่ห่างจังกระทอที่น้องเอ่ยอยากควงดีอ้อมเอ็นอ้าแล้วไม่จะตายตีมาแล้วเลยคนเป็นจังสั่งตัวงานใดกับงานนั้นตายที่ไม่เนาะครั้งซื้อไอเน่ได้บัวมาลำแตงโมข้างบ่เป็นบ่เคยข้างจักเถื่อมันใช่เหรอพิเศษนะฮะครับผมพิเศษทุกท่านเลยก็แล้วกันครับผลงานเพลงช่วงนี้ยาวต่ออย่างเดียวนะคะ
อดเวลานั้นเขาสิยันน้องเฮ็ดเพื่อปากท้องครอบครัวพี่น้องให้เพิ่นสบายถึงบ่ได้หางเขาให้ข้างเสื้อเจ้าอย่าเขาขาตายเลือดปากยำใดอาจสิเสื้อพายให้มีเสื้อพี่ได้เลยเหรอได้เลย20 บาทเอาไอ้มันบนบ่มีสิพาคนดีไปพอดไข่สู้จะหนาแต่ให้พอไปกันนายสิแลดำพี่เพียงบนนุ่มช้างเขานอนสาดเก่าๆย้ำบ่ทันดีมาลุ้นตนนะเพื่อที่เจ้าได้ดีให้ข้างซื้อพี่แต่ดื้อบอดท่าจักซื้อว่าจังไหนได้ยังไงซื้อแป๊บซื้อแป๊บสิแป๊บซี่โอเคแล้วลองดูสิลองข้างมึงลองดูอายจะหาเป็นบางย่ำได้บ่ยังพอเปิดเพลงพลอสีออฟลอยไก่ดูหุ่นลายเต้นน้องก็ย่านตายแค่ว่าเขาจำได้เขาสิไล่ขาดีสิจานให้ตามคำขอและตอนอยู่พอที่แต่งงานนี้แรงดีสิจัดซื้อพี่ยังพอเพื่อนพี่ให้พี่ชื่นใจช่วยกันนะคะอุ้ยยังจะบอกอีกอย่างใครแล้วในวัดไอ้เป็ดจ้าเมื่อละเดือนแล้วสัตว์เด้อผู้ข่าวว่าห้องได้ไปขอให้ที่กลางคือคำมาลำใจผู้เดียวกับพ่อสารต่อขอนั่งฝ่าสารพันต่ำก็พอด้านหน้าเวทีกันแล้วกันนะจ๊ะช่วงนี้เอาใจผู้สาวซะก่อนพวกเขาแก่งนางฟ้ามือนินอาสิผ้ามวนเน่านานอยู่ทวนบ่เป็นการรบกวนสุขเจ้าดอกน้องบ่เป็นการรบกวนสุขเจ้าดอกน้องได้ขอเสียงนางฟ้าหน่อยเร็วสุดยอดเฮ้ยตะเว้นพร้อมสิตอกดินนกกาบอยบินสู่เรารังแต่ซุ้มหอเจ้าสิออกจากหังรวมแก๊งขอตังไปเที่ยวเสิร์ฟไอ้บอนเอิญว่าแก๊งน้ำตาฟ้าแป้งแต่งหน้าพ่อกระเทินไล่โซดเช็คอินและออกเส้นกับพ่อเหล่านอเพิ่นให้โซขับแก๊งน้ำตาชายาผู้เบาเอิญแคบชัดของพุ่นของพุ่นให้เอิญว่านางฟ้าเมาหลอกแล้วก็เดาเก็บเอาผู้สร้างแล้วก็เดางอมงับนั่งผ่อนคือแหล่ปูได้แท้ถึงแสงเชื่อคือเพราะว่าเราเพิ่งอันบอกไปแสงสีเปลี่ยนผีให้เป็นคนพวกเขาแก่งนางฟ้ามือนี่นาสิผ้ามวนเน่านานอยู่ทวนบ่เป็นการรบกวนชุดเจ้าดอกน้องบ่เป็นการรบกวนชุดเจ้าดอกน้องให้เราข่าวมาหัวสักทีกันรักของแก่งนางฟ้าถ้าแบ่งองค์ล้อขอตั้งแต่หน้าเดี๋ยวบังพ่อเบิ่งขาคือแหล่ดำพังเดี๋ยวบังพ่อเบิ่งขาคือแหล่ดำพังหานี่พ่อแต่ละยินเสียงหมอลำอะไรเป็นบาดไตบาดหัวผู้พึ่งแผ่มาแม่โซ่รบแก่ง
ฮันผีบ้าฉายาผู้บ่าวเอิญแก้มจันของเพิ่นของเพิ่นของเพิ่นให้เอิญว่านางฟ้าเมาเหล้าแล้วก็ดอกแก้มๆเอาผู้ชายแล้วก็ดอกงามๆนางฟ้าคือแหล่ปื้อๆได้แท้เด็กแสงเสียนคือเขาว่าเราเฮ้ยอาจจะบอกไฟแสงสีเปลี่ยนสีให้เป็นหมดพวกเอาแก้งนางฟ้ามือนี่ดาสิพ่อมอนเน่านาหันและอยู่ทวนทวนบ่เป็นการรบกวนซึ่งเจ้าดอกบ่เป็นการรบกวนซึ่งเจ้าดอกแค่กระเพราว่าหัวสักไปเสียกันลังของแกงนางฟ้าถ้าแบ่งออกโลกพอตั้งแต่หน้าเดี๋ยวบ่พอเบิ่งพาคือแลน้ำพักเดี๋ยวบ่พอเบิ่งพาคือแลน้ำพักแน่อ้าวหาดีพอแต่ละยังเสียงหมอลำอะไรเป็นบ้านใดบ้านโดนหูพวกแผ่แผ่มาแม่สูงเครื่องแกงนางฟ้าสิเป็นโชว์โดดดกติดดาดาใช้ผู้บ่าวให้บ้านให้เพื่อนแดงแน่มาแหลกแหลกเป็นแหลกลายผู้ไรสดก็เลยเป็นนางหักอึดผู้พวกบ้างหัวน้ำกันเดล่าเนาะพี่น้องเอ้ยเงยอ่ะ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 เด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อไอเด้อเด้อเด้อไอเด้อสานต่อค่ะในช่วงนี้ไปเบิ่งเพลงขอซื้อดอกก็ไอ้พอรับกับพดใส่เอาจักบาทใช่ป่ะ ขยันไปเนาะ สันตาข้าไปเบิ่งจับได้ใบได้เด้อค่ะเด้อดังเป็นผู้สาวที่ทนแดดทนฝนขนาดพัดลมพัดกับบอกเลี้ยวเด้ออายดังบอกเคยสนว่าอายเป็นคนหลายใจแค่ได้ว่าน้ำได้หักได้ฟันก็พอแล้วถ้าเป็นดังเป็นกุมบักคำเยหรือบักคำบอกดังกับสิย้ำให้อายหานมองงามค่ะเป็นอายมีไฟอยู่ในใจแล้วก็ตามนางสิบ่สนสิบ่สนใจสิไปทางใส่นางสิเป็นคนบางแดดสิบ่ให้อายเลียแดดสิบ่ให้แดดเลียอายสิไปทางใส่บ่ยังไม่ควรต้องใส่สิคนเป็นคนรับใส่คนก็อายแบบนี้บ่มีอีหยังที่น้องนั้นทำบ่ได้เฮ็ดอย่างละอายพอใจน้องก็แสนสิแฮปปี้อยากได้อีหยังก็ให้อายสิน้องเฮ็ดน้ำของปานเอสิยังเป็นแฟนน้องบ่ตอบมาเบิ่งดูอายมาลองจับเบิ่งเด้อค่ะมาลองไปเบิ่งเด้อค่ะมาลองหักเบิ่งเด้อค่ะและอาจสิติดมาหักกันเบิ่งเด้ออายไปได้ถูได้เด้ออายรับรองอายสิถึงใจและอาจสิติดอันติดใจให้น้องมาต้องเป็นผู้สาวที่ทนแดดทนฝนขนาดพัดลมพัดกับบอกเลี้ยวเด้ออายน้องบอกให้สนว่าอายเป็นคนหลายใจแค่ได้วอน้ำได้หักได้ฟันก็พอแล้วแต่เป็นน้องเป็นกูบอกคำเยหรือบอกคำบอกน้องก็สิย้ำให้อายหานมองงามค่ะเป็นอายมีพาอยู่ในใจแล้วก็ตามน้องก็บ่สนสิบ่สนใจสิไปเธอใส่น้องสิเป็นคนบางแดดสิบ่ให้อายเลียแดดสิบ่ให้แดดเลียอายสิไปเธอใส่บ่ยังไม่ควรต้องใส่สิคอยเป็นคนรับใส่ข้างอายแบบนี้บ่มีอีหยังที่น้องนั้นทำบ่ได้เห็นอย่างละอายพอใจน้องก็แสนสิแฮปปี้อยากได้อีหยังก็ให้อายสิน้องเฮ็ดน้ำของปานเอสิยังเป็นแฟนน้องบ่ตอบมาเบิ่งดูอายมาลองจับเบิ่งเด้อค่ะมาลองไปเบิ่งเด้อค่ะมารักหักคนเด้อค่ะและอายสิติดมาหักกันเบิ่งเด้ออายไปได้ถูได้เด้ออายรับรองอายสิถึงใจและอายสิติดอันติดใจให้น้องเอาใจแม่รุ่นแล้วมาเอาใจอีพ่อแม่ห่อนั่งสักกันละกันนะคะอาจารย์นั่งตีห่อยันตะวันลงจักหน่อยขอเป็นแรงใจค่ะฟัง
ตอนพี่ตอนน้องเจ้าบรรดาพวกโฮสกอนกันเลยกันเนาะพักแอลสกอนผู้สาว ผมเบิ่งหน้าแต่ละคนแล้วบ่ทันเมาปานใดเพิ่นนี่ยังยืนบ่อยู่ เมาดิบ เมาดีบเพิ่นดีใจเพิ่นถือใบดำโอ้ ฝันให้ไกลใจเกินร้อยคอยหวานที่ตั้งทางหลังยาเราวาสนามองเอามือข้างเบามองเอาเท่าให้นั่งมองข้างซ้ายนั้นแม่นน้องความเป็นพี่ที่เคียงข้างฮอนไปถึงการไกลสิเพิ่งไพ่นามาช่วยบัดอาสวยยังมีน้อง3 2 1แวรุ่นจอดเด้อค่ะเด้อไว้ไม่เฮาลูกเดี๋ยวลูกก่อนลูกการใส่กันเตงนะจ๊ะ โอ้ใบนี่คือสุกเด้ออ้าย ขอบคุณนะคะ ใบนี่มันสุกแล้วผมว่า อยู่ห่างเพียงใดเธอตั้งใจและไม่ไปสุดกูเกิดมาเพื่อสู้ฉันอยู่ข้างเธอเสมออุปสรรคนานาฉันรู้หรอกนะว่าเราต้องเจอรู้ไว้เถิดเธอว่าฉันพร้อมทุกกรณีน้ำตารินก็เล่นพร้อมกันทุกเมื่อกัดก้อนเกลืออดพองก็ยอมพลีเอาฟังเสียงสละเสียงหวานๆจากอาจารย์มือแซกกระบังการดนตรีนะคะ ใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อใจดวงนี้จริงจังตั้งต่อเมื่อได้เห็นพี่น้องกินเดานางเอาน่าจะสอนละคือดังสักคนได้แค่สายตาคนที่คุณมองก่อนยังโอ้เอ้ยละพี่ซ้ำละพ่ออ้อยโอ้เอ้ยละพี่ซ้ำละพ่ออ้อยยังถ้าท้อยยังมีท้องอีกคนจนน้ำแบงอะไรใจให้ยืดห้องไอพี่ดับรู้ว่าอยู่นี่บ่ดีจนเดวีแข็งไรขอนุ่นยำเสนอฉันได้สิเดเมื่อเดืองปัญหามากมายทำร้ายฉันกันแต่ฉันมันราสู้ใครๆหลบลู่เราโดนเขาบุญชักเขาเบรกอย่ามือสามสู้ทุกอย่างมีเพียงเรา